นะคะทุกคนติดช้ำเลยไม่รู้ติดอะไรพูดแล้วไม่ได้ติดอันละรถติดช้ำไม่รู้ติดอะไรแถมแต่หากวันนี้ฝนตกหนักมากติดงอมแงะงอแงะเลยติดแถวเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยอีสต์วิวอีทวิวก็มา เป็นท่านอีสต์ ติดแถวเซ็นทรัลอีทวิว พูดหน่อยเร็วคนดังหนูน้อยหมวกแดงเงียบเลยว่าเขามามืดตึบเลยอะแต่สว่างนะตอนที่แบบถ่ายรูปรถอะนะหนูน้อยหมวกแดงไลฟ์สดไหมคะวันนี้หนูน้อยหมวกแดงติดตามคนดังได้จะมืดไปหน่อยนะชื่อช่องว่าอะไรนะหนูน้อยหมวกแดงอะชื่อช่องอะไรนะโปรโมทแล้วธีรศาสตร์ ธีรศาสตร์อะไรธีรศาสตร์เชิญกลางใช่ไหมภาษาอังกฤษภาษาไทยธีรศาสตร์ ธีรศาสตร์จะบ้าๆบอๆหน่อยนะหนูน้อยหมวกแดงแต่มันมืดมากเลยมองไม่เห็นทุกคนไปดูได้ไม่รู้ไลฟ์หรือเปล่าวันนี้ไม่รู้ไลฟ์หรือเปล่าวันนี้รถติดหนักมากไม่รู้จะถึงกี่ทุ่ม